สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำชูครีมหรือ A-Care ไส้สังขยาชาไทยค่ะสูตรชูครีมหรือ A-Care ไส้สังขยาชาไทยหอมๆทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเรามาทำสังขยาชาไทยกันก่อนค่ะขั้นตอนแรกให้นำชาไทยไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ 10-15 นาทีค่ะจะใช้เป็นชาไทยตรามือนะคะจากนั้นบีบเอาแต่น้ำค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นเราจะใช้น้ำชาไทย150 กรัมค่ะขั้นตอนต่อไปให้นำเฉพาะไข่แดงนะคะจำนวน3 ฟองใส่ในภาชนะที่เราจะผสมค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปก็ให้เราใส่นมข้นหวานค่ะตามด้วยน้ำกะทิค่ะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะจากนั้นก็คนให้เข้ากันเมื่อคนเข้ากันดีต่อไปก็ให้เราใส่แป้งข้าวโพดค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันจนแป้งข้าวโพดละลายค่ะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำชาไทยลงไปค่ะเราใส่น้ำชาไทย150 กรัมนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีจะนำเขาไปกรองผ่านผ้าขาวบางค่ะใส่ลงไปแล้วก็บีบเอาแต่น้ำนะคะจากนั้นนำส่วนผสมของสังขยาชาไทยไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนค่ะต้มน้ำไม่ต้องเดือดมากนะคะแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะระหว่างที่ตั้งบนหม้อน้ำร้อนให้เราคนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสังขยาข้นมีลักษณะเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้ก็ให้เราปิดไฟแล้วก็ยกลงมาค่ะยกลงจากหม้อน้ำร้อนแล้วก็ให้เราคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งสังขยาอุ่นนะคะเพื่อไม่ให้สังขยาเป็นริ่มค่ะเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปก็ให้เรามาเปิดเตาวอร์มไฟค่ะเพื่ออบตัวชูจะอบด้วยอุณหภูมิ200 องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่205 องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะเสร็จแล้วเรามาลงมือทำตัวชูเลยค่ะใส่น้ำร้อนแล้วก็เนยตามด้วยเกลือค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ค่ะจากนั้นเปิดไฟอ่อนต้มเนยและเกลือให้ละลายค่ะต้มไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเนยละลายค่ะเมื่อเนยละลายดีแล้วก็ให้เราปิดไฟค่ะแล้วก็ยกภาชนะลงจากนั้นใส่แป้งลงไปค่ะจะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะสามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แทนได้ค่ะแล้วก็ผัดแป้งและส่วนผสมของเนยที่ละลายคนให้เข้ากันค่ะผัดจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะจากนั้นให้นำแป้งที่ผัดไปตั้งไฟค่ะผัดแป้งบนไฟอ่อนประมาณ1 นาทีเพื่อระบายความชื้นค่ะเสร็จแล้วก็ปิดเตาแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะจากนั้นนำมาใส่ในภาชนะอันใหม่นะคะแล้วก็แผ่กระจายส่วนผสมเพื่อระบายความร้อนค่ะจากนั้นก็พักเขาไว้ให้อุ่นๆค่ะหลังจากที่พักไว้จนอุ่นแล้วนะคะเราจะมาผสมไข่ค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน2 ฟองแนะนำให้ตอกไข่ใส่ทีละ1 ฟองนะคะหากว่าเจอไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะนำไข่ไปเทใส่ในส่วนผสมค่ะแนะนำให้ใส่ทีละน้อยนะคะแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะทยอยใส่ไข่ลงไปทีละน้อยนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเราจะผสมส่วนผสมของแป้งและไข่ให้เข้ากันโดยที่ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไปถ้าแบบนี้คือยังข้นเกินไปให้เราใส่ไข่เพิ่มนะคะลักษณะส่วนผสมของชูหรือ A-Care ที่ดีนะคะก็คือจะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไปเมื่อผสมแล้วตักขึ้นมาเขาจะย้อยเป็นลักษณะทรง V แบบนี้ถ้าได้แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วค่ะไข่2 ฟองที่ใช้จะใช้ไม่หมดนะคะจะเหลือประมาณนี้ค่ะจากนั้นค่ะให้นำส่วนผสมที่ได้ไปตักใส่ถุงบีบค่ะ
จากไส้หัวบีบแบบกลมนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้แบบอื่นก็ได้ค่ะจากนั้นก็ขมวดปลายถุงเพื่อให้จับถนัดมือแบบนี้ค่ะจากนั้นเราจะนำไปบีบใส่ถาดเลยค่ะบีบใส่ถาดที่วางกระดาษรองอบไว้นะคะจนเต็มถาดค่ะให้เว้นที่ไว้ให้เขาพองตัวด้วยนะคะจะเห็นว่าแต่ละลูกนะคะจะมีปลายแหลมชูขึ้นมาแบบนี้ให้เรานำนิ้วไปจุ่มในน้ำสะอาดๆแล้วก็กดปลายแหลมลงไปค่ะกดเบาๆนะคะจากนั้นก็นำเขาเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนล่างนะคะเริ่มแรกจากอบที่อุณหภูมิ200องศาค่ะเป็นเวลา15นาทีจากนั้นจะลดไฟลงมาเหลือ170องศาค่ะอบต่ออีก15นาทีแจ็ควางไว้ชั้นกลางของเตาอบนะคะหากเข้าเตาอบในครั้งเดียวไม่หมดเราสามารถพักแป้งไว้ได้ค่ะพอชุดแรกสุกแล้วก็ให้เราปรับไฟมาที่200องศาแล้วก็นำชุดที่2เข้าอบได้เลยค่ะพอครบเวลาแล้วก็นำเขาออกมาจากเตาอบค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นเมื่อเขาเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาบีบไส้กันได้เลยค่ะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะเจาะไปที่ก้นค่ะแล้วก็คว้านให้เป็นรูนะคะทำอย่างนี้ทุกลูกเลยค่ะไม่ต้องรูใหญ่มากนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ไส้ไหลเยิ้มออกมาได้ค่ะจากนั้นก็นำสังขยาชาไทยไปใส่ถุงบีบค่ะแล้วก็ตัดปลายถุงบีบเข้าไปในรูที่เราทำไว้เลยค่ะใส่ในปริมาณที่ต้องการได้เลยนะคะถ้าชอบไส้เยอะก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับชูครีมหรือเอแคร์ไส้สังขยาชาไทยของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะสูตรนี้รสชาติหวานน้อยหอมอร่อยทานไม่เบื่อเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ